มาเลย1 2 3ฮัลโหลสวัสดีครับโอ้อยู่ตรงนู้นสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาดูกิจกรรมของครอบครัวมีใครบ้าง3 คน แม่กับพี่ชายคนนึงเขาไปทำงานกันนะคะ เดี๋ยวมาสนุกกับเล่นมาฮอตมาฮอตกัน ใน เลย วัน นะคะ หยุดแล้วเพราะว่าถ้าดาวปิด ปิด เทอม เทอม แล้ แล้ว วค่ะ แล้วก็เราเล่นมาฮอตแล้วเราก็มีนักดนตรีมาจาก ประเทศลาวค่ะนักดนตรีจากประเทศลาวค่ะเขาชอบเล่นกีตาร์หมาก ปึ๊บมาเลย ปึ๊บ โอ้ย มาปึ๊บมาเลย นี่ดนตรีกล่อมมาด้วย เออ โอ้เก่งเว้ยอ่ะนี่ ร้องขึ้นนี่เลยนะ ขึ้นเลยได้ โอ้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ยเก่งเก่งเก่งไม่เบาจะจบอนุบาล3แล้วเก่งไม่ได้ โอ้โห ขึ้นไม่ได้เลยติดกันหมดเลยอ่ะ โอ้จะขึ้นมากินป๊าแล้วอ่ะ ใช่ครับใช่ครับป๊าก็ถอยหลังไม่ได้เนาะ ใช้หลังไม่ได้ ขึ้นมากินเลยนี่ โอ้โหตายละ เฮ้ยป๊าน้องกินป๊าก็กินน้องใช่ไหม กินไม่ได้ กินได้สิกินได้สิป๊าไม่เห็นเหรอเนี่ยหนูกินก็กินน้องเนี่ย ก็หนูก็กินอันนี้ กิน2เลย ใช่กินส ใช่ องเล ไม้ ย กิน2เลย มันจะไม่ได้โอ้ยโอ้โหหนูอยากโตปาติปาตากันทุก จะ กัน ทำยังไงไปตรงนี้ได้ทางเดียวเนาะ ใช่ ผู้อื่นไปนี่โดนกินหมดเลยนะ ใช่ ไปทางนี้ โอ้โหกูจ๊อบเก่งมากเลย แต่ว่าฉันแพ้แล้ว ก็เดินมานี่ปั๊บขึ้นนี้ ต้องคิดก่อน เฮ้ยเดี๋ยว เอ้ย นี่จะบอกวิธีให้อยู่อย่างนี้คุณเดินอย่างนี้ ตอนนี้ก็ไปตรงนี้สิ ถ้าแบบว่ามานี่หนูก็ไม่มีตัวว่ะจริงด้วยเอาเดินแล้วเดินเลยเอากิน2โอ้ยตันแพ้แล้วเอาแบบว่ากินตัวหนึ่ง กินตัวหนึ่ง หรือว่ากิน ตัว เอ หนึ่ ง ง โอ้โหไปไม่ได้ตัวนี้ไปไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ยไม่เป็นไรป๊าเรามาตรงนี้สิ ก็โดนกิน2นี่ไปนี่ได้ ใช่ให้เขากินไป เฮ้ยอย่าไปให้กินสิมันก็เดินตัวอื่นสิ ตัวนี้เดินได้ตัวเดียวปีเตอร์ตัวป๊าไม่กล้ามาตรงนี้เลยเหรอ ทานไม่ได้แล้วว่าโดนกินหมดแล้วตัวนี้เดินได้ตัวนึง โอ้ตอนตี4จะได้รีบไปเข้าฮอต กินด้วย ใช่กินเลยแหละ ไปไม่ได้หมดแล้ว เดี๋ยวแล้วเลย ไปแล้วอ่ะ หนูมีแผนนะหนูมีแผน ไปนี้ก็โดนกินอ่ะ กินโดนกินตาป๊าสิใช่ไหม โดนกินหมดเลยแล้วก่อนสิกินเกินเนี่ย น่ะ เดี๋ยวหนูต้องกินตัวนี้ไม่งั้นเดี๋ยวป้ากิน2นะเนี่ย
ตัวนี้ก่อน กินตัวนี้ ป้าก็กินตัวนี้ อันนี้ลงได้ แล้วก็ไปนี้ แล้วก็อันนี้ อืม อันนี้ ป้า เขา ก็ ตัว ไป แล้ว ไม่ได้แล้วป้าก็ไปนี้หนูก็กินก่อนกินปลายนี้เงียบแพ้ครับ แต่ตัวเดียวเดี๋ยวหนูยอมให้ ไปไม่ได้ เดินไม่ได้ อ้าวเข้าออส ไปที่น้อง กินแล้วหนูเดิน โอเค น้องเดินน้องเดินนี่ไล่กินป้าเลยเออป้าก็หนีมาอย่างนี้ น้องก็อัดเลย น้องก็ต่อเลย ขอให้เขากิน กิน น้องก็กินนี่คะ ไม่เอาอ่ะ ทำไมอ่ะ อยากให้กินตอนนี้ เอากินเลยหนูก็มานี่ อยากให้เขากินกันไล่ตามตูด ไล่กิน สิไล่ตามตูดกิน เอาเข้าฮอตซี่ อ้าวหนูจะกินปลาได้ปะก็หนีเอาสิ ก็หนีมาเนี่ยเอาสิก็หนีมานี่หนีมานี่ เอาเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนจะแพ้แล้ว บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับสไครต์ให้เรา อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ